สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับมัฟฟินมัทฉะนะคะเป็นมัทฉะแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะสูตรนี้นุ่มนะคะเราก็ทำง่ายค่ะใช้แค่ตะกร้อมือเองนะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะใส่ไข่ลงในอ่างผสมค่ะน้ำตาลทรายเกลือน้ำผึ้งค่ะสามารถใช้น้ำตาลทรายแทนน้ำผึ้งได้นะคะจากนั้นผสมให้เข้ากันดีให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะจากนั้นใส่น้ำมันพืชค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีอย่าลืมอุ่นเตาอบเอาไว้เลยนะคะผสมจนไม่เห็นว่าน้ำมันพืชแยกชั้นนะคะกลิ่นวานิลาเล็กน้อยค่ะปุ้นใช้แบบเข้มข้นนะคะจะใส่นิดเดียวผสมให้เข้ากันค่ะวิปปิ้งครีมค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะเช็คดูด้วยนะคะว่าไม่มีน้ำตาลทรายเป็นเม็ดๆที่ก้นอ่างนะคะน้ำตาลทรายจะต้องละลายดีนะคะแล้วก็ไม่มีครีมหรือน้ำมันแยกชั้นในเบเตอร์นะคะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะร่อนแป้งลงไปนะคะแป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะผงฟูค่ะผงมัทฉะค่ะมัทฉะเปิ้ลใช้เป็นอูจิมัทฉะนะคะแบบนี้นะคะยี่ห้อนี้นะร่อนแป้งลงไปค่ะจากนั้นนะคะค่อยๆผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะกวาดข้างอ่างขอบอ่างด้วยนะคะใช้พยางนะคะปาดข้างอ่างขอบอ่างปาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้เลยนะคะเพื่อดูว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแป้งผสมเข้ากันดีนะคะไม่มีผงแป้งนะคะสูตรนี้จะได้มัฟฟินอยู่ที่ 6-8 ชิ้นนะคะถ้าต้องการใส่ถั่วหรือช็อกโกแลตชิพนะคะสามารถใส่ได้ในขั้นตอนนี้เลยค่ะเหลือขอบไว้ประมาณ1 เซนนะคะตอนนี้ก็ตักใส่พิมพ์มัฟฟินได้แล้วนะคะ6 ถ้วยนะคะเปิ้ลจะเหลือขอบเอาไว้ประมาณ1 เซนแบบนี้นะคะจากนั้นเราจะตกแต่งด้านบนค่ะเปิ้ลตกแต่งด้วยช็อกโกแลตนะคะเป็นช็อกโกแลตชิ้นสามารถตกแต่งด้วยถั่วช็อกโกแลตชิพหรือเป็นพวกอัลมอนด์ก็ได้นะคะจากนั้นนะคะนำมัฟฟินเข้าเตาอบได้เลยค่ะตอนนี้นะคะมัฟฟินก็สุกออกมาแล้วนะคะทั้ง6 ชิ้นค่ะจากนั้นนะคะยกมัฟฟินออกจากพิมพ์เลยค่ะวางเรียงบนตะแกรงนะคะปล่อยให้เย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนที่จะจัดเก็บค่ะวิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ